ยรู้สึกเจ็บเข่าตอนเดินหรือเจ็บตอนเดินขึ้นบันไดไหมอาจเป็นสัญญาณเตือนของข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมเกิดจากการเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนในเข่ามักเกิดจากการทำงานหนักหรืออายุที่มากขึ้นสัญญาณที่คุณอาจสังเกตได้ 1. ปวดเข่าโดยเฉพาะตอนลุกจากที่นั่งหรือเดิน 2. เข่าบวมหรือรู้สึกเครียดเวลาใช้งาน 3. มีเสียงกรอบแกรบเมื่อขยับเข่าหรือว่าเคลื่อนไหวหากคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้อย่ารอช้ารีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คสุขภาพเข่าต่อไปนะคะ